ากุเลานะครับเนี่ยนะฮะตัวสวยนะสุดยอดเลยอ่ะเรานะครับตัวที่สองนะกัดป๊อปชิมาโน่นะครับว้าวสุดยอดไปเลย
ที่สามนะครับปลากุเลานะตัวที่สามแล้วนะครับตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่นะหล่นเลยตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้านะตัวที่สี่หลุดไปเมื่อกี้นะโอ้สุดยอดมากินปักนะครับมากินเหยื่อปัก